ครับสวัสดีครับนักศึกษาแล้วก็ผู้เข้าชมทุกท่านนะครับคลิปนี้อาจารย์มาพูดเรื่องของการใช้ Google Colab ในการเขียนโปรแกรมนะครับภาษา Python ซึ่งอาจารย์เองก็อธิบายไปในห้องเรียนหลายสเต็ปแล้วนะครับสเต็ปนี้อาจจะมาทบทวนนิดนึงนะครับการใช้งานแล้วก็จะต่อเนื่องไปเลยนะครับสเต็ปแรกนะครับ Google Colab เนี่ยนะครับมันก็จะมีอยู่2ส่วนด้วยกันคือมีเซลล์ที่เป็นโค้ดเนี่ยฮะกับเซลล์ที่เป็นเทค ซึ่งตรงนี้ครับมีความแตกต่างกันอาจารย์อธิบายไปแล้วนะก่อนหน้านี้เนี่ยถ้านักศึกษาอยากจะดูเพิ่มเติมก็ไปดูในคลิปที่อาจารย์อธิบายไว้ก่อนหน้าคืออะไรบ้างอาจารย์ไม่พูดถึงแล้วก่อนเนาะก่อนอื่นนะครับอาจารย์จะพูดถึงว่าเมื่อเข้ามาแล้วเราดูเวอร์ชันได้ไหมของตัว Colab ก็ไม่ยากครับพิมพ์คำสั่งดูเวอร์ชันก็เป็นคำสั่งที่ว่าเครื่องหมายตกใจนะครับ python python นะครับขีดแล้วก็ var ไหมมันขึ้นออโต้ให้รุ่นใหม่นะครับมันทันสมัยมากกดแท็บ1 ครั้งนะครับกดชิป enter 1 ครั้งเป็นการตรวจสอบว่าณตอนนี้ Python ของอาจารย์ที่ใช้เป็น 3.10.12 ครับซึ่งจริงๆตัวนี้มันก็จะผูกกับทุกaccount ทุกอีเมลแหละโอเคอันดับแรกครับดูที่ว่าเรามาใช้งานตัว Python ได้ถูกต้องหรือไม่นะครับอันนี้ก็ได้อธิบายไปแล้วขออนุญาตทบทวนนิดนึงถ้าไม่อยากดูก็ข้ามไปเลยนะครับถ้าใครที่อยากจะดูก็กลับไปทบทวนดูได้สเต็ปแรกครับเราก็จะสร้างที่เป็น text ก็กดเครื่องหมาย check cell text cell เนี่ยเราพิมพ์ได้เลยครับตัวอย่างการใช้นะครับ text นะครับเซลล์อันนี้ก็สามารถที่จะใส่ตัวหนาตัวเอียงตัวอื่นๆได้หมดเลยนะครับแล้วก็จะมีตรงนี้เห็นไหมฮะขออนุญาตเลื่อนขึ้นไปนะเลื่อนตรงนี้เห็นไหมตัวอย่างเซลล์ซึ่งตัวเนี้ยมันจะไม่ทำการประมวลผลให้นะเป็นเท็กซ์มันเป็นข้อความบรรยายธรรมดานะครับสามารถอาศัยรูปภาพมาได้ด้วยนะครับซึ่งเราสามารถใส่รูปภาพได้นะครับซึ่งสมมติว่าอาจารย์ตัวอย่างอาจารย์ทำให้ดูนะครับอาจารย์ขออนุญาตไม่พิมพ์แล้วกันตรงนี้อาจารย์ก็ใส่โค้ดมาวางไว้นี่คือเราตัวอย่างเห็นไหมเราสามารถใส่ที่เป็นภาพและข้อความได้อาจารย์ขออนุญาตลบตรงนี้ออกไปปึ๊บนะครับแล้วก็นะครับลองดูผลลัพธ์ใช่ไหมฮะนี่คือผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นนะครับนี่คือหน้าจอที่เกิดขึ้นเห็นไหมจะมีใส่ภาพใส่ข้อมูลได้ด้วยโอเคต่อมานะครับเราจะดูว่าในตัวที่เป็นColabเราเนี่ยเรามาทำงานได้จริงหรือเปล่าก็พิมพ์ง่ายๆคำสั่งแรกเลยครับคำสั่ง print นะครับก็คือเป็นการแสดงข้อความออกทางจอภาพเช่น print ชื่อผมนะครับออกทางจอภาพนะครับกดนะครับเครื่องหมายชิป enter นะครับก็จะได้ข้อความมาละแสดงว่าColabเราใช้งานได้แล้วจริงๆตรงนี้มันสามารถที่จะใช้เป็นเครื่องหมาย single quote ได้นะครับซึ่งผมอธิบายไปแล้วแหละในห้องนั้นก็คืออัดเทปอัดแล้วก็จะอัดให้หน่อยแล้วกันจะได้ใช้งานได้นะครับเผื่อคนอื่นด้วยใครไม่ทันก็ไปดูเพิ่มเติมนะครับทีนี้อาจารย์ขออนุญาตแก้เป็นภาษาอังกฤษบ้างนะครับกดชิป enter อีกครั้งนะครับทีนี้ก็สามารถทำมาได้เหมือนกันนะแล้วแต่เราเลือกใช้แต่อาจารย์แนะนำใช้ตัวนี้เป็น double quote นะครับโอเคอันนี้เคลียร์แล้วนะครับต่อไปครับการใช้นะครับคอมเมนต์การคอมเมนต์หมายความว่าคอมเมนต์คือการอธิบายว่าในข้อความต่อไปนี้ข้อความต่อไปนี้นะครับจะไม่ถูกนะครับการประมวลผลพูดง่ายๆนะครับเป็นการอธิบายคอมเมนต์ว่าเช่นอันนี้เป็นตัวอย่างเป็นคำสั่งนะครับคำสั่งและคำสั่งแสดงผลแสดงข้อความนะครับสุรสิทธิ์ตรงม้าออกทางจอภาพออกทางหน้าจอคอมพิวเตอร์พูดง่ายๆเรากดดับชิป enter ก็ยังทำงานได้เหมือนเดิมไม่เออร์เรอร์นะครับเพราะเราใส่เครื่องหมายที่เป็นคอมเมนต์ไปแล้วแต่ถ้าเกิดเอานี้ออกนะครับแล้วกดชิป enter นะครับอันนี้จะเป็นการบอกว่าโอเคครับมันเออร์เรอร์นะครับไป
รทัดที่2เห็นไหมครับพิมพ์เนี่ยนะครับซึ่งมันผิดแท็กของ error ซึ่งจริงๆเราต้องการคอมเมนต์ก็ใส่รอยช้างไว้นะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างการคอมเมนต์แบบบรรทัดเดียวนะครับส่วนคอมเมนต์หลายบรรทัดนะครับก็สามารถทำได้นะครับก็ใช้วิธีการนี้แล้วกันอาจารย์ไปเลยก่อนครับเพราะว่าอาจารย์อธิบายท่องไปแล้วใส่เครื่องหมายนะครับจะรูปขวด3 อันเนี่ยพิมพ์นะครับข้อความโอเคแล้วกันข้อความสมมตินะเรามีข้อความอธิบายอะไรก็ว่าไปข้อความจะรีบข้อความอันนี้คือการคอมเมนต์นะครับซึ่งคือเราไม่ต้องมาคอมเมนต์ทีละบนแถวคอมเมนต์ทียาวๆกดชิป Enter มันก็สามารถทำงานได้เช่นเดียวกันนะครับแม้ว่าอันนี้เป็นการคอมเมนต์แบบหลายบรรทัดซึ่งตรงนี้ก็แล้วแต่วิธีการครับอาจารย์ก็ให้ไอเดียไว้นะครับอันนี้ก็ลองดูนะครับแต่ก็เป็นตัวอย่างของการใช้คอมเมนต์แบบนี้อาจารย์ก็สามารถที่จะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยพูดง่ายทุกคนก่อนละกันใครรู้แล้วก็ข้ามไปเลยนะครับใครไม่รู้ก็ดูหน่อยนะครับโอเคนะฮะผมกดรันกดชิป Enter 1 ครั้งนะครับก็เป็นการรันได้เลยนะครับเป็นการคอมเมนต์ไว้พูดง่ายๆนะครับโอเคต่อเนื่องครับต่อไปนะฮะเราจะรู้จักใช้งานแล้วแสดงผลครับคำสั่งแสดงผลอันนี้ก็อาจารย์ขออยากทบทวนสั้นๆนะครับคำสั่งแสดงผลเนี่ยนักศึกษาน่าจะคุ้นเคยแล้วนะครับอาจารย์ก็คำสั่งแสดงอาจารย์ไม่พิมพ์แล้วกันนะอธิบายคร่าวๆเลยคำสั่งแสดงผลเป็นคำสั่ง print นะครับ print อันนี้คือข้อความนะข้อความอะไรก็ได้ข้อความที่นะครับต้องการแสดงนะครับนี่คือ print ที่เป็นข้อความอย่างเดียวจะเป็น text เป็นอะไรก็ได้ไม่มีปัญหานี่คือแต่ให้ไว้นะนี่คือ print ที่เป็นข้อความเนี่ยนี่คือข้อความนั้น print อีกทีนึง print นะครับมาแนะนำให้ print อะไร print เลข111อันนี้ก็สั่งคุณสังเกตนิดนึงครับไอ้111เนี่ยเป็นข้อความนะไม่ใช่เป็นตัวเลขนะครับมันเอาไปประมวลผลไม่ได้อันนี้ขออนุญาตเล่าให้ฟังก่อนโอเคเป็นข้อความรู้คร่าวๆแล้วอาจารย์น่าจะอธิบายไปในห้องพอสมควรแล้วนะครับดีเทลไม่ลงนะครับลงเพิ่มเติมก็ถามหลังไมค์นะครับต่อไปครับพิมพ์ที่เป็นนะครับตัวเลขนะครับตัวเลขหมายความว่าพิมพ์ดูนะ222ตัวนี้นะผมชิป Enter 1 ครั้งไอ้11ตัวนี้ต่างกันนะผมขออนุญาตไล่คอมเมนต์นิดนึงอันนี้เป็น integer ก็คือตัวเลขนะครับตัวเลขจำนวนเต็มนะครับแต่อันนี้เป็นอะไรครับเป็นstring นะครับผมจะให้เห็นภาพนี้ซึ่งมันไม่เหมือนกันเวลาไปคำนวณผลต่างๆตอนนี้จะไม่เห็นค่านะครับลองดู print ใหม่ครับ print 3.15 อันนี้เป็นการ print ที่เป็น floating point ทรยนนะครับจะให้ดูตัวอย่างกันแล้วกันเนาะfloating นะครับสามารถ print นี้นะครับ print นะครับ print print นะครับ5 บวก 5 บวก 6 ก็ได้ครับบวกกับ6เนี่ยที่ enter 1 ครั้งก็สามารถแสดงได้อันนี้ก็คือ5 บวก 5 เป็น 10 บวก 6 เป็น 16อันนี้คือตัวอย่างง่ายๆซึ่งอธิบายไปแล้วนะครับพิมพ์ไปแล้วนะครับมีเรื่องของการใช้พิมพ์แบบบูลีนก็คืออะไรครับอาจารย์ตัวอย่างนะครับบูลีนนะเป็น expression นะครับอันนี้เป็นบูลีนบ้างนะครับพิมพ์บูลีนบ้าง print นะครับ tru2 ก็คือหมายความว่าเป็นบูลีนนะครับเป็น true นะครับเห็นไหมฮะผมก็เป็น true เป็น false มันออโต้ให้เลยนะครับลองดูนะผมกดที่ enter นี่คือเป็น true เป็น false เป็นบูลีนเพราะรู้จักละ string
integer นะครับ floating expression boolean คร่าวๆนะครับเราอธิบายไปแล้วในห้องว่าย้ำนะครับถ้ารู้แล้วก็ข้ามไปนะครับอาจารย์ข้ามไปเลยนะครับต่อมานะครับเราพูดถึงการต่อข้อความนะครับต่อข้อความไม่มีอะไรต่อความก็คือถ้า print นะครับบอกว่าสุรสิทธิ์นะครับจะต่อข้อความนะครับบวกส่งมาส่งให้ดูนะฮะผมให้ดูตัวนี้ก่อนผมคลิก enter 1 ครั้งมันเป็นการต่อข้อความส่งมาแบบนี้อันนี้อาจจะไม่เห็นค่าแต่ถ้าเราไว้ใช้ในระยะยาวมันจะมีผลนะครับแต่ว่าตัวนี้บอกให้อาจารย์ต้องให้ทำอย่างนี้เลยล่ะก็ง่ายแบบนี้ก็ไม่ต้องสนใจอะไรก็อย่างนี้นะครับต้องเว้นวรรคไปเลยก็ได้ครับไม่เป็นไรก็ใช้ได้ก็ทำได้เหมือนกันแต่ว่าให้เห็นว่าการต่อความเป็นสิ่งที่ทำเป็นบวกหรือเรียนแบบนี้นะฮะแบบนี้ก็ได้เหมือนกันเห็นไหมครับอันนี้ก็ได้เหมือนกันฉะนั้นนี่คือตัวอย่างของการเอาไปใช้นะครับมีหลายตัวเลยที่สามารถไปดูได้อธิบายในห้องไปแล้วนะครับตัวต่อมาครับตัวแปรนะครับคุณได้อธิบายไปแล้วในห้องนะตัวแปรเนี่ยตัวแปรนะครับตัวแปรก็คืออะไรครับสิ่งที่เรากำหนดขึ้นเพื่อมารองรับนะครับรองรับข้อมูลที่เราต้องการจัดเก็บหรือต้องการกำหนดในโปรแกรมของเรารายละเอียดจะไม่ลงนะเดี๋ยวจะไปอธิบายไปแล้วนะครับเรียนไปแล้วเพราะฉะนั้นนะครับจะมีคลิปอยู่นะครับก่อนหน้าไปดูในคลิปที่ห้องอาจารย์ก็ได้นะจะอธิบายไปแล้วอันนี้ทบทวนแล้วกันจริงๆตัวแปรมีหลายแบบนะครับแต่ขออนุญาตให้เห็นคอนเซ็ปต์จริงๆตัวแปรมันก็มีหลายวิธีการอาจารย์ชอบอันนี้ครับชอบอันนี้จะให้ดูอันนี้นะครับอาจารย์ชอบมากเพราะว่าอธิบายได้ละเอียดดีแต่จริงๆแล้วมันก็มีหลายการ define นะครับซึ่งสิ่งแรกที่รู้จักอะไรบ้างก็คือกฎการตั้งชื่อตัวแปรเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็การ assign ค่าตัวแปรเดียว assign ค่าตัวแปรหลายตัวพร้อมๆกันการลบค่าตัวแปรประเภทของ data หรือตัวแปรก็คือเป็นตัวเลขจำนวนเต็มทศนิยม string คือข้อความอักขระ list tuple dictionary อันนี้ก็มีรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับแล้วก็ type เป็น int เป็น float เป็น string เป็น boolean เป็น list รวมถึงตัวมีโลเข้ากับ global อาจารย์อธิบายหมดไปแล้วในห้องนะครับเพิ่มเติมก็ไปดูได้นะครับก่อนอื่นมาดูก่อนว่าตัวแปรเนี่ยการตั้งชื่อตัวแปรเขาบอกว่าชื่อตัวแปรเนี่ยนะครับอันดับแรกเลยบอกว่า1มันต้องอะไรครับต้องอะไรที่อาจารย์อธิบายไปแล้วคืออะไรครับชื่อตัวแปรต้องอะไรครับ start หรือเริ่มต้นด้วยอะไรนะด้วยอักขระหรืออะไรครับ underscore นะครับต่อมาครับชื่อตัวแปรนั้นต้องไม่เริ่มต้นด้วยตัวเลขอาจารย์อธิบายไปแล้วนะลงมาก็ได้อันนี้นะครับอาจารย์ขออนุญาตใส่ตรงนี้แล้วกันเปลี่ยนเป็นเทคนะครับอาจารย์ขออนุญาตเป็นเทคแล้วกันนะครับแบบนี้เอาไว้ดูเพิ่มเติมนะครับจะลงไปก่อนโอเค1ก็คือชื่อตัวแปรนั้นต้องเริ่มต้นด้วยอักขระนะครับหรือunderscoreต่อไปต้องห้ามเริ่มต้นด้วยตัวเลขชื่อตัวแปรนะครับ contain หรือประกอบด้วยอะไรครับประกอบด้วยอักขระตัวเลข underscore a ถึง z 0 ถึง 9ได้หมดเลยนะครับแล้วก็ชื่อตัวแปรนั้นนะครับตัวเล็กตัวใหญ่มีความหมายต่างกันนะครับเขาเรียกว่า case sensitive นะครับอันนี้ก็ผมอธิบายไปแล้วนะครับเช่น age เนี่ยเห็นไหมตัวเล็ก age นี่มี a ตัวใหญ่ age ตัวใหญ่นี่อันนี้มันมีความหมายต่างกันทั้ง3ตัวเนี่ยมีความหมายต่างกันนะครับระวังด้วยครับชื่อตัวแปรนั้นห้ามซ้ำกับคำอะไรครับคำสงวนนะครับหรือคีย์เวิร์ดของอะไรครับของตัวแปรที่ใช้ในภาษา Python นะครับอาจารย์ก็อธิบายหมดแล้วนะขออนุญาตซ้ำเฉย
นะครับชื่อตัวแปรต้องไม่ยาวเกินไปนะครับถ้ายาวเกินไปหรือมีการเว้นวรรคนะครับเราก็ใช้ underscore แทนในการเชื่อมตัวแปรนะครับอันนี้ก็เล่าให้ฟังนะครับแล้วก็ถ้าใครไม่ทันอย่างไรก็ดูคลิปที่จะมีก่อนหน้าได้ทีนี้ก็ทบทวนก่อนไปเล่นไปนะครับโอเคทีนี้มาไล่เรียนต่อไปครับอาจารย์ขออนุญาตไปต่อเลยนะไป17 นาทีแล้วยังไม่ทำอะไรเลยเนี่ยงั้นก็ถ้านักศึกษาไม่อยากรู้ก็ข้ามไปเลยหรือใครข้ามไปนะต่อไปครับอาจารย์ไล่ต่อนะครับเรื่องของตัวแปรนะครับอาจารย์ขออนุญาตตั้งชื่อตัวแปรให้ดูก่อนละกันตัวแปรเช่นที่อาจารย์อธิบายไปแล้วนะอาจารย์ใช้เพลินๆไปแล้วกันตัวแปรเช่นอาจารย์บอกว่านำเท่ากับ10หมายความว่าอาจารย์ตั้งชื่อตัวแปรชื่อว่านำนะให้มีค่าเท่ากับ10หรือให้10เก็บค่าไว้ตัวชื่อว่านำนะครับซึ่งอันนี้ปีท้ายเป็นอะไรอาจารย์พูดเรื่องท้ายไปเลยกันนะการเช็คท้ายก็คือพิมพ์คำว่าท้ายแล้วก็นำแล้วก็กดชิปอันนี้ก็เป็นชาร์ตของ int อาจารย์พิมพ์ว่า print แล้วกัน print นะครับท้ายของนำมาดูที่ว่ามันเท่าไหร่เป็น class int แสดงว่านำ1เนี่ยเป็น class integer เต็มนะครับอาจารย์ทำต่อบอกว่าถ้าบอกว่านำ2แล้วกันเอานำ1นำ2แล้วก็ต้องจะได้เผื่อใช้ตัวเลขแค่อื่นได้ด้วยจะนำ1เนาะนำ2เท่ากับ20.5 อันนี้ก็อาจารย์ก็อยากรู้ว่ามีปึ๊บนี่ออโต้ให้เลยนะครับอาจารย์อธิบายว่าเป็นนะครับเป็นไทป์ของ floating point เป็นไทป์ของ string ลองดูจริงไม่จริงลองรันดูนะฮะนี่คือเห็นไหมฮะถูกต้องอะไรต่อครับเป็นบูลีนไหมนำ4เห็นไหมออโต้ให้เลยเป็นบูลีนนะครับเป็นบูลีนมันคิดตอนนี้มันฉลาดคิดเลยเพราะอยากให้นักศึกษาทำเองนะครับเข้าใจก่อนแล้วก็จึงจะไปใช้แชทพวกนี้ช่วยแต่ว่าอาจารย์อธิบายให้นักศึกษาเข้าใจคอนเซ็ปต์ไม่ได้นะครับอันนี้เห็นท้ายของมันทีนี้ชื่อตัวแปรนะตัวนี้ใช่ถือว่าอาจารย์บอกว่า2นำเท่ากับ10ลองดูนะทีนี้มีทั้ง2นำดูนะกดชิป enterเห็นไหมครับบอกว่า syntax error invalid decimal literal อันนี้ผิดนะเห็นไหมครับมันคีย์บอกผิดเพราะฉะนั้นชื่อตัวแบบผิดขึ้นตัวเลขไม่ได้อันนี้ผิดถูกไหมตัวอย่างผิดช้าอันนี้ผิดเขียนทำให้ดูใหม่นะใส่คอมเมนต์ไว้ก่อนจะได้ไม่เอาไม่เลยนะครับต่อไปนะครับที่ผิดอีกอะไรครับif เท่ากับ50กดชี้ให้เห็นเลยเห็นไหมครับมันบอกผิดแล้วเพราะ if เป็นคำสงวนอันนี้ก็ผิดเห็นไหมเพราะฉะนั้นก็คือรายละเอียดพวกนี้อาจารย์ได้อธิบายไปในห้องแล้วนะครับแล้วก็ลองทำแล้วนะครับแล้วก็เช่นเดิมนะครับนี่คืออาจารย์อธิบายไปพอสมควรนะครับสมมติว่าอาจารย์ให้ตัวอย่างสมมติว่าถ้าต้องการแบบนี้ก็ใช้ได้ถ้าแบบนี้ดูนะแบบนี้กดที่ enter 1 ครั้งอันนี้ใช้ได้เพราะว่าอะไรครับ underscore เห็นไหมไม่เลยเห็นไหมครับเว้นวรรคถ้าเว้นวรรคเห็นไหมเราก็ใช้อะไรครับ underscore ตรงกลางเข้ามาช่วยเห็นไหมครับก็ได้เหมือนกันไม่ผิดฉะนั้นตัวแปรก็ไม่มีอะไรครับหลักการมีเท่านี้อยู่ที่การประยุกต์ใช้งานนะครับต่อไปครับเวลาเราใช้งานมันมีเรื่องของการแปลงเรื่องของไทป์นี่คือไทป์เนี่ยเช่นเราจะเอาตัวเลขบวกกันแต่ถ้าเกิดว่าข้อมูลเรามี2ไทป์มันบวกกันไม่ได้ที่ผมขออนุญาตเล่าเรื่องของไทป์ก่อนเอาง่ายๆลงวิดีโอผมเล่าต่อแล้วละไทป์หมายความว่าเช่นผมต้องการเปลี่ยนแปลงไทป์เช่นบอกว่าแล้วตอนนี้อธิบายเห็นก่อนแล้วกันเห็นภาพก่อนแล้วกันเดี๋ยวไม่ได้ของ input เลยพอแค่ input นะนักศึกษาจะเข้าเรื่องที่นักศึกษาจะไม่ได้เรียนแล้วผมเล่าให้ฟังเลยนะฟังก์ชันตัวแรกจะเล่าให้ฟังก่อนจะ
ได้เห็นภาพว่ามันต้องใช้คำว่าฟังก์ชัน input เข้ามาเกี่ยวข้องในการรับค่าเนี่ยมีฟังก์ชันหนึ่งเขาเรียกว่าชื่อฟังก์ชัน input ฟังก์ชัน input เนี่ยในการรับค่าซึ่งฟังก์ชัน input เนี่ยมันมีประเด็นว่ามันรับเข้ามาแล้วมันจะ default เป็นนะครับเป็น string input เฉยๆเนี่ยกดที่ enter 1 ครั้งเนี่ยมันจะรอรับอย่างเงี้ยแต่เราไม่รู้คืออะไรเราพิมพ์ไว้เนี่ยเห็นไหมมันก็ได้ค่าออกมาสังเกตไหมมันมีค่าเป็นอะไรครับเป็นขีดเดียวแสดงเป็นนะครับเป็น string ทีนี้แบบนี้เราไม่รู้ผมเปลี่ยนใหม่ดูนะฮะบอกว่าinput นะครับผมบอกว่าใส่ข้อความหน่อยกับตัวที่เตอร์ตัวแรกก็คือรับตัวที่1ผมใส่5เห็นไหมครับผมใส่10เห็นไหมครับอันนี้คือเห็นภาพเลยว่า input ตัวแรกเป็นซึ่งมันไม่แนะนำเพราะว่าถ้าอย่างนี้เราไม่รู้ว่าจะให้ใส่อะไรใส่เป็นตัวเลขเป็นตัวอักษรเป็นตัวอะไรได้หมดเลยเพราะแนะนำให้ใส่ข้อความไปด้วยประกอบตัวอย่างเช่นเราจะใช้งานเอาละผมบอกว่าผมเริ่มอธิบายลงดีเทลแล้วเนาะฉะนั้นลองไล่ดูนะคำสั่งในส่วนของ input เนี่ยนะครับสมมุติว่าอาจารย์จะมีตัวแปรมารองรับในการเอาไปใช้งานนะจะลบไปบอกว่าน้ำหนึ่งเท่ากับ input ก้อนนะก้อนตัวเลขที่1เห็นไหมครับน้ำ2ตัวที่2มันออโต้ให้เลยนะมันรู้ว่าจะทำตัวอย่างอะไรหมายความว่าณตอนนี้อาจารย์จะให้ป้อนเราดูทีนี้มันออโต้อย่างนี้ให้ดูนะอันนี้เห็นไหมอินน้ำ1เนี่ยอันนี้คือการคอนเวิร์ตไทป์อาจารย์ยังไม่อธิบายแล้วกันอาจารย์จะให้เห็นตรงนี้ก่อนว่าถ้าอาจารย์สั่งนะครับสั่งซ้ำเท่ากับน้ำ1บวกน้ำ2แล้วเป็นข้างเมาส์ลงสักครู่นะครับออกไปไหนโอเคนะทีนี้อาจารย์สั่ง print ค่าของซ้ำออกมากดชิป enter 1 ครั้งอาจารย์บอกว่านะครับชิป enter ชิปปึ๊บเซลล์ running อยู่สักครู่นะครับกำลังรันอยู่นะมันเริ่มนิดหน่อยหรือว่ามันช้ารอสักครู่มองตกก่อนนะสักครู่มันรันอยู่เห็นไหมฉะนั้นผมปั๊บอยู่25 นาทีแล้วไม่น่าเชื่อเลยอาจารย์แค่ทบทวนนะเนี่ยยังไม่ลงดีเทลนี่ก็ลงดีเทลนะเพราะดูเพิ่มเติมว่าจะอธิบายให้เพิ่มเติมว่าให้งานยังไงนะครับไปไหมเนี่ยนิ่งสนิทเซลล์ is running รันอยู่รอก่อนนะเพราะว่าน่าจะเหลือตอนที่เมาส์ลงมาแล้วนะครับเอาแล้วครับเล่าให้ฟังก่อนระหว่างที่มันทำงานนะครับนี่ก็เริ่มต้นอาจจะเล่าให้ฟังนะเรื่องของเซลล์ใช้งานยังไงการเช็คเวอร์ชัน Python Text Cell การพิมพ์ข้อความธรรมดานะครับการพิมพ์ข้อความการพิมพ์ตัวเลขการพิมพ์ floating point expression boolean เดี๋ยวไม่ลงดีเทลนะครับแล้วก็การตั้งชื่อตัวแปรนะครับการใช้ฟังก์ชัน input นะครับเดี๋ยวซ้อมแล้วกันโอเคจะรันใหม่นะทำตัวให้นะครับใส่10อันที่2ใส่20โดยส่วนใหญ่มันต้องการเท่าไหร่ครับเป็น30เพราะบวกกันถูกไหมคือคำตอบครับมันกลายเป็น10แล้วก็20เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยมันมองเป็นอะไรครับมันมองเป็นตัวเลขมันคำว่าบวกคือการเอามาต่อกันได้ไหมบวกการเชื่อมสตริงด้วยกันลองเช็คว่าจริงไม่จริงอาจารย์ลองใช้คำว่าไทป์ของอะไรครับไทป์ของนำ1ดูนะอันนี้อาจจะไม่เอาก่อนออกก่อนให้เห็นภาพไทป์1จะพิมพ์ดูก่อนนะพิมพ์ให้เห็นว่าจริงหรือเปล่าพิมพ์ไทป์ของนำ1นะครับอันนี้ก็พิมพ์ไทป์ของนำ2ให้ดูจริงไหม
ท้ายของนำ2ซึ่งจะเห็นว่าเมื่อผมรันปั๊บนะครับว่านำ1ผมใส่10เหมือนเดิมนะใส่20เหมือนเดิม enter 1ครั้งเห็นไหมครับสตริงเป็นสตริงเห็นไหมเป็นสตริงใช่ไหมมันกลายเป็นบวกกันมันกลายเป็นบวกกันไม่เชื่อลองดูครับผมรันใหม่A กับ B จะเห็นไหมมันเทียบกันธรรมดานี่คือการใช้ฟังก์ชัน input แต่ว่ามีการแปลงไทป์ได้ก็คือ convert type การ convert type มีอะไรบ้างอาจารย์ขออนุญาตก่อนตรงนี้เดี๋ยวไล่เรียงนะอาจารย์อันดับแรกอาจารย์พูดถึงการ convert type เดี๋ยวไปใช้นะค่อยไปใช้ต่อแล้วกัน convert type ตอนนี้มันมี3ตัวนี้ด้วยกันอาจารย์อธิบายข้างล่างก่อนนะ convert type การแปลงไทป์แล้วกันโอเคนะการแปลงไทป์เนี่ยสมมติว่าเรามีแบบนี้อาจารย์นะเห็นไหมนะอาจารย์นี้เอาง่ายดีกว่าผมบอกเรามีน้ำหนึ่งนะครับเท่ากับ20อันนี้เป็น integer นำ2เป็น float จะได้เห็นภาพเลยนะแล้วก็นำ3ดูนะผมจะเป็นนี้เป็น30ผม3เป็น5โอเคไหมทีนี้เนี่ยถ้าเราดูท้ายเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าอันนี้เป็น integer เป็น floating point เป็น string ถูกไหมฮะถ้าอาจารย์บอกว่าเอาซ้ำเท่ากับน้ำ1บวกกับน้ำ2อันนี้บวกได้ไหมครับคิดว่า3เป็นนะเป็น3นะครับอันนี้คำนวณได้ 40.5 บวกได้เพราะเป็นอะไรครับเป็นinteger ด้วยกันหรือเป็น integer float คือมันเรียกด้วยกันง่ายๆนะครับแล้วก็แปลงเป็นตัว45เพราะอะไรครับเพราะมาจากอะไรครับมาจากอะไรคือมาจาก int บวกกับ float int บวก float ก็จะได้ float เพราะ float ใหญ่กว่าก็คือ memory มันใหญ่กว่าอันนี้อธิบายในห้องไปแล้วนะครับฉะนั้นแต่ถ้าบอกว่าเป็นน้ำ1บวกกับน้ำ3ล่ะซึ่งในความหมายเราคืออะไรครับ20 บวก 5ถูกไหมรันใหม่นะมันจะกลายเป็นเท่าไหร่ครับกลายเป็น error ทันทีเลยเพราะอะไรครับเพราะว่ามันไม่สามารถบวกกันได้ระหว่าง int กับ string นี่เหตุผลว่าทำไมต้อง convert type เพราะตอนนี้ผมจะ convert type ของอะไรครับของ string ให้เป็น integer มีวิธีการ convert อยู่หลายวิธีวิธีที่ง่ายๆก็คือวิธีที่เรา convert ระหว่างที่เราอะไรครับเรา process อันนี้ int 3นะผมว่า int 3นะผมว่า int เว็บเปิดนำ3นี่คือการ convert type จาก string ให้เป็น integer ลองรันใหม่นะครับฉะนั้นคำตอบคือ25แล้วก็คือ20บวกกับ5เพราะว่าตัวเนี้ยมันแปลงจากนำ3ซึ่ง25เนี่ยเป็น integer เนี่ยเห็นไหมครับเห็นภาพเนาะนี่คือวิธีการที่เราใช้วิธีการในการแปลงหรือเราจะแปลงจากไอตัวเนี้ยเป็นสมมติว่าผมอยากจะให้นำ1เนี่ยมันเป็น type เป็น float ผมบอกว่า print บอกว่า float นะครับของนำ1ทีนี้เราดูนะรันปั๊บตัวนำเห็นไหมนำ1เนี่ยมันกลายเป็นนะครับเป็น 20.0 ซึ่งมันคือรถยนต์เห็นไหมนี่คือการแปลง type เพราะคำสั่งการแปลง type คือ type ต้องการแปลงเช่นอย่างนะบอกว่าถ้า int อะไร int ตัวแปร variable ผมขออนุญาตทำตรงนี้แสดงว่าเราเปลี่ยนตัวแปรตัวนี้ให้เป็น integer ถ้าบอกว่าเป็นนะ float variable ก็แสดงว่าอะไรครับเปลี่ยนตัวแปรนี้ให้เป็น float ว่า sharp string
r เนี่ย var disable นะครับก็คืออะไรครับเปลี่ยนตัวนี้ให้เป็น string หลักการที่มันจะมีแค่นี้เองนั้นการนำไปใช้นะครับเราใช้แปลงตรงโปรเซสหรือแปลงตั้งแต่รับเลยก็ได้นะครับแต่ข้อสำคัญนะครับว่าเวลาแปลงมันแปลงแค่ตรงนี้แปลงแค่ตรงนี้หมายความว่ามันไม่ได้แปลงตัวอื่นนะลองดูนะอันนี้ก็คืออันนี้นำสารเป็น integer ถูกไหมผมสั่งดูนะ print type ของนำสามซึ่งโดยหลักถ้าเราเข้าใจจะกลายเป็นอะไรครับท้ายของอะไรท้ายนำสามนะครับแต่ว่าซึ่งตัวเนี้ยผมสั่ง print เนี่ยท้ายของมันกลายเป็น string เฉยแต่อันนี้เป็น integer เห็นไหมไม่ต้องตกใจเพราะว่ามันแปลงเพราะประทับนี้เท่านั้นเองแต่ที่เหลือมันยังเป็นค่าเดิมเพราะเราไม่การกำหนดค่าไม่ได้ assign ค่านอกจากใช้คำนี้ครับบอกนำสามนำสามเท่ากับโรดของนำสามแบบนี้ค่าแบบนี้นะครับเราใช้ int default เอา int ดีกว่าจะได้จำง่ายๆเดี๋ยวสับสน int เนี่ยทีนี้ผมปิดตัวนี้ไว้นะอันนี้ผมไม่ใช้แล้วครับผมสั่งซ้ำเท่ากับนำหนึ่งของไปนำสองนะปึ๊บรันคำตอบได้ไหมฮะได้เช่นเดียวกันเห็นไหมทั้งที่เราไม่ได้แปลงตรงนี้แต่เราแปลงตรงนี้ได้ดูนำสามไหมกลายเป็น integer แล้วเพราะตรงนี้นักศึกษาหยุดคอร์สแล้วไปลองพิมพ์เล่นดูนะครับจะได้เร็วขึ้นเพราะว่าตอนนี้34 นาทีแล้วเดี๋ยวนานเกินไปนะครับก็เห็นภาพว่าอันนี้คือกระบวนการใช้งานนะครับนี้ถ้าประยุกต์ใช้งานก็คือว่าในบริษัท input เนี่ยเช่นเราต้องการเขียนโปรแกรมบวกเลข2ตัวนะครับก็จะผู้ใช้ทางแป้นพิมพ์บอกว่าให้นำหนึ่งตัวอย่างง่ายสุดเลยนำหนึ่งเท่ากับใช้คำว่า in input นี่อะไรเห็นไหมนะครับปึ๊บครับเสร็จเลยนะอันนี้คืออะไรครับเล่าให้ฟังก่อนออโต้ให้นะอันนี้คือการแปลงฟังก์ชัน input เนี่ยแปลงเลยให้เป็น integer เลยแปลง integer เลยแล้วก็เป็น type ดูว่าจริงไม่จริงจะกลายเป็น integer แล้วอันนี้บวกกันได้แหละลองมาดูนะนั้นใส่10ใส่20คำตอบ30เห็นไหมครับเพราะว่าอะไรครับมันแปลงอันนี้เป็น in แหละก็ใส่ตรงนี้ถ้าไม่ใส่สิไม่ใส่ดูนะไม่ใส่10 กับ 20เหมือนเดิมนะ10 20กลายเป็น1 0 2 0เป็นสิ่งเห็นไหมเพราะฉะนั้นวิธีการก็คือถ้าแบบนี้ก็ใส่ in ตรงนี้ in ตรงนี้แบบนี้มันแก้หลายวิธีแก้แบบนี้ก็ได้แบบนี้ก็แก้ได้แล้วลองดูว่าจะชอบแบบไหนที่เป็นเตอร์นะ10 20เห็นไหมครับบวกได้30เหมือนกันแต่คลาสยังเป็นอะไรครับเป็นสตริงเหมือนเดิมเพราะมันแปลงแค่ตัวเลขตัวนี้ไม่ได้แปลงทั้งหมดแต่ถ้าอย่างนี้แปลงเลยวิธีการเพราะฉะนั้นแนะนำไม่ใช่อย่างนี้ครับแนะนำเลยอันนี้ผมคอมเมนต์ไว้กันนะเผื่อใครมาดูก็ได้ประโยชน์ได้ผมใส่คำว่าซ้ำนี้เราไม่เอาอินนะไม่เอาอินนะครับทีนี้ผมใส่ตรงนี้ครับอินก็แสดงว่าแปลงเป็น integer in นะครับแปลง integer เอารันดูนะปึ๊บ10 20นะครับก็เป็น30 in
ถ้าอยากจะเปลี่ยนผมบอกเป็นโฟลตบ้างโอ้ยอาจารย์ตัวอินโฟลตบ้างเราดูนะชิปเอนเตอร์อีกครั้งเหมือนกันลงนะฮะ10 20เห็นไหมครับเป็นจุดทศนิยมหมายความว่าอันนี้เป็น floating เป็นทศนิยมให้เราได้ใช้งานได้นะครับนี่ก็เห็นภาพเนาะผมลืมไปเรื่องของตัวแปรการให้ค่าตัวแปรเมื่อกี้เราให้ค่าตัวแปร1ตัวแล้วนะจำได้ใช่ไหมที่ให้ค่าตรงนี้ทีนี้การให้ค่าหลายตัวทำยังไงเช่นผมบอกว่า x y z เท่ากับ10 20 30สั่งพิมพ์อันนี้คือการให้ค่าหลายๆค่านะครับให้ค่าหลายค่าพิมพ์ x บวก y นะครับก็10 20 30ก็คือ10ก็คือ x 20คือ y 30คือ z แล้วก็เอา x กับ y ก็คือเอาอะไรครับ10กับ20บวกกันกลายเป็น30นี่คือการแอดไซน์ค่าหลายๆค่าพร้อมกันถ้าเราไม่ใช้แล้วทำยังไงครับเราดูนะผมเดล x สังเกตดูนะเริ่มไว้ทีนี้นะเดลก็คือลบ x เลยแต่ลบที่หลังไม่เป็นไรแต่ถ้าเกิดผมบอกผมเปลี่ยนใจลบก่อนอันนี้คือลบที่หลังนะมันก็เลยไม่มีปัญหาใช้ลบเลยทีนี้ลองดูนะทีนี้ผมวางเลยโทษทีทีนี้ผมสั่ง print x ลองดูนะที่มันเกิดดีเลยเพราะว่าอะไรครับ x ไม่รู้จักแหละเพราะมันลบก่อนเห็นมันลบก่อนเห็นไหมทีนี้เช่นเดียวกันถ้าผมเอา x ไปไว้ตรงนี้ครับก็จะอีกแหละเพราะอะไรครับเพราะ x ไม่มีค่าแล้วเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นการ delete x ก็คือเหมือนกับว่าการลบตัวแปรที่ไม่ใช้งานออกสมมติเราไม่ใช้งานแล้วนะครับมันก็เป็นตัวอย่างของการใช้งานง่ายๆกันแล้วกันนะครับการ assign ค่าการลบค่าต่างๆนะครับแล้วก็เป็นคอนเซ็ปต์ง่ายๆของการใช้งานคำสั่ง print หรือรับค่าต่างๆที่เอามาใช้งานทั้งหมดฉะนั้นเดี๋ยวลองเขียนโปรแกรมง่ายๆก็ได้ว่าเราจะแสดงอะไรได้บ้างซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนักศึกษาลองไปฝึกปฏิบัติการนิดหนึ่งเรื่องของการใช้คำสั่งต่างๆเดี๋ยวอาจารย์จะแอสไซน์งานเอาไว้พิมพ์บอกไว้ในกลุ่มไลน์ก็แล้วกันให้ลองพิมพ์แล้วส่งกันมาดูจะได้ฝึกปฏิบัติเพราะว่าจริงๆผมถามในห้องคุณเข้าใจหมดแหละตอบกลับไปได้ทีนี่ก็ฝึกปฏิบัติครับต้องฝึกต้องปฏิบัติไม่งั้นก็จะไม่เข้าใจกันนี่คือตัวอย่างง่ายๆแล้วกันให้ลองฝึกปฏิบัติการใช้งานนะครับคำสั่งการใช้คำสั่งอินพุตที่ผ่านมาถึงตรงนี้เป็นฐานรู้หมดแล้วนะหรือที่เป็นเรื่องของซีเควนเชียลหมดละเดี๋ยวค่อยๆมาลงลึกต่อไปเพราะวันพรุ่งนี้นะครับหรือถึงได้ดูตรงนี้เอาแค่นี้พอนะครับเดี๋ยวจะแอดไซน์งานให้เราดูว่ามันต้องทำอะไรบ้างเพื่อดูความว่าเข้าใจหรือเปล่านะครับวันนี้ก็การขออนุญาตอัดคลิปไว้แค่นี้40 นาทีจริงๆก็เริ่มต้นเลยนะถ้าไม่ทันก็จุด stop แล้วดูใหม่เรื่อยๆย้ำนะครับว่าไม่มีอะไรฟังก์ชัน input ก็เป็นฟังก์ชันพื้นฐานอาจารย์อธิบายให้ฟังหมดแล้วกระบวนการอย่างงานตัวอย่างกันก่อนจะเลิกสมมติว่าอาจารย์บอกว่าให้เขียนโปรแกรมเขียนโปรแกรมนะเขียนโปรแกรมสมมตินะโปรแกรมอะไรจะรับข้อมูลนะครับจากผู้ใช้แป้นพิมพ์สมมตินะเห็นไหมแป้นพิมพ์ประกอบด้วยสมมตินะด้วยนะครับชื่อนามสกุลสมมตินะเบอร์โทรเพศเกรดเฉลี่ยสมมตินะเกรดเฉลี่ยGPA นี่แหละและรับตัวเลข
และรับค่าครับรับค่าความกว้างความยาวความสูงเพื่อคำนวณหาค่าพื้นที่และปริมาตรสมมติปริมาตรโดยให้ขออนุญาตตัวนี้กันไปนะโดยให้แสดงผลลัพธ์อย่างสมมติก็คืออะไรดี name ก็คือชื่อนามสกุลเห็นไหมอะไรครับแล้วก็เบอร์โทรศัพท์โฟนนี่เป็นเบอร์แล้วต่อครับเพศ gender เพศเกรดก็คือ GPA แล้วกันไม่ใช่ GPA แล้วกัน GPA นะครับ area volume โอเคนะทีนี้อาจารย์โฟนเนี่ยอันนี้เป็นสตริงแล้วกันนี่เป็นสตริงอันนี้เป็นสตริงอันนี้เป็นfloat เอาเป็นดินแล้วกันดินจะได้ครบทุกอันดินนะครับอันนี้แค่นี้ก่อนแล้วกันง่ายๆแสดงง่ายๆโอเคนะครับตัวอย่างง่ายๆเรามาพิมพ์ง่ายๆเพราะฉะนั้นก่อนอื่นครับต้องทำมันไม่ยากอะไรจริงๆกระบวนการเริ่มทำนักศึกษาต้องเริ่มตั้งแต่การเริ่มทำการทำเนี่ยการทำต้องเริ่มจากอะไรนักศึกษายังไม่ใจต้องเริ่มจากอะไรครับจากการอะไรครับการวิเคราะห์ปัญหาเริ่มจากการวิเคราะห์ปัญหาในการเขียนโปรแกรมถูกต้องไหมซึ่งอาจารย์อธิบายแล้วมี5ขั้นตอนลงดีเทลหน่อยด้านนึงมีอะไรครับกลับไปดูสไลด์ได้ด้านนึงต้องรู้ว่าให้ได้ว่าแต่ไม่จำไม่ถึงตามเอกสารนะรู้ให้ได้ว่าโจทย์ต้องการอะไรต้องรู้ให้ได้ว่าโจทย์ต้องการอะไรขออนุญาตผมขออนุญาตเอาดีกว่านะไปใส่นี่ดีกว่าพิมพ์เยอะเกินไปใส่ในเทปดีกว่าแบบนี้นี่ดีกว่าสบายใจกว่านี่นะแบบนี้1การอะไร2อะไร2คือมีโจทย์มีรูปแบบต้องการอะไรคือผลลัพธ์ผลลัพธ์ต้องการอะไรง่ายมีรูปแบบการแสดงผลลัพธ์ไหมรับไหมโจทย์กำหนดให้เปล่าโอเคไหม3อะไรครับมีข้อมูลที่นำเข้าหรือต้องใช้อะไรบ้างถูกไหมป้อน
แป้นพิมพ์หรือกำหนดเกณฑ์กี่ตัวต้องจำไม่ได้3 คือ 4ใช่ไหมครับตัวแปรที่จะใช้ในโปรแกรมมีอะไรบ้างเราคิดได้5 สุดท้ายครับวิเคราะห์ความสัมพันธ์ของข้อมูลนะครับที่ได้รับมาเพื่อให้ได้คำตอบที่โจทย์ต้องการแต่สำคัญนะวงเล็บคอมพิวเตอร์ต้องเข้าใจอันนี้อธิบายไปแล้วเราไปดูเพิ่มเติมในเอกสารก็แล้วกันต้องลองแล้วอันที่ 2คืออะไรครับเขียนอัลกอริทึมของโปรแกรมได้ซึ่งอัลกอริทึมก็คือลำดับของคำสั่งที่กำหนดขึ้น1 2 3 4 5จนสุดท้ายว่าทำอะไร1ทำอะไร2อะไร3อะไร4และได้คำตอบจนบรรทัดสุดท้ายเป็นสเต็ปกันแล้วก็นะครับนำเสนออัลกอริทึมด้วยนะครับนั่นก็สเต็ปเป็นแค่นี้แหละทีนี้ถ้าเราไม่ทำแบบนี้เราก็จะไม่เข้าใจลองวิเคราะห์ดูถ้าเราเขียนเองก็ไปเขียนได้ไม่ยากก็เริ่มจากอะไรนะลองทำได้ไหมเนี่ยจริงๆไม่มีอะไรจะไม่อยากเฉลยเลยไปลองทำเองได้ไหมถ้าลองทำเองก็ได้นะไม่มีอะไรก็ได้ลองทำเองก็ได้แต่ไม่เฉลยนะครับเดี๋ยวเฉลยก็ดูกันเฉลยง่ายอีกนะครับลองไปแต่ทำเป็นนี้แล้วทำก็ทำเอาลองดูแล้วจะเปิดโค้ดทำอะไรบ้างแบบแรกเราคิดถึงจะไม่อธิบายทางโค้ดนี่นะจะทำตามเลยว่ามีอะไรครับมีชื่อนามสกุลแล้วก็ใส่เลยนะเนมอันนี้เนมเท่ากับอะไรครับ input นะครับป้อนชื่อและนามสกุลโอเคไหมนี่จบแล้วname เท่ากับ input วงเล็บป้อนชื่อและนามสกุลนะครับแล้วก็ link name เดี๋ยวลองดูนะแล้วก็บอกว่า name อะไรสิเห็นไหมว่ามันเนี่ยเราไม่เห็นว่ามันมีเครื่องหมายตัวสระอือนี่หรอกแต่ว่าเราพิมพ์ไปแล้วมันมีอย่างนี้มันก็เลยerrorเราดูสิหายไหมเห็นไหมครับอันเนี้ยเราต้องจำเวลาทำงานโปรแกรมต้องฝึกบ่อยก็จะเห็นผมบอกว่าสุรสิทธิ์เรียบร้อยครับได้1 อันได้ไหมอันที่ 2อะไรครับทำอะไรครับเบอร์โทรมีอะไรก็บอกเลยเบอร์โทรโฟนเท่ากับ copy input นี่ป้อนโทรศัพท์ป้อนเป้กเฉลี่ยครบเลยครบไปเนี่ยแล้วก็ผมต่อเลยนะต่อเลยครับบอกว่าความกว้าง y w i d นะครับ th นะครับเตือน1 ครั้งนะครับก็คือ
อันนี้ผมให้เป็นนะครับดูให้ดีนะอันนี้ความกว้างความยาวความสูงตัวเป็นอะไรครับเป็นอินเป็นผมกว้างไม่ได้บอกแต่จะเห็นว่าอันนี้เป็นอินเพราะฉะนั้นผมให้อินแสดงผมต้องการบังคับเป็นอินเพราะฉะนั้นผมจะบังคับเป็นอินนะอันนี้ก็ถ้าเข้าใจก็ไม่มีปัญหาเลยอินอันนี้ผมบังคับเป็นอินเลยนะบังคับเป็นอินเลยอันนี้ก็เหมือนกันบังคับอินเลยนะจริงๆก็คือเป็นตัวอย่างของการประยุกต์ใช้งานนะอินนะครับทีนี้อันนี้ก็จะเป็นอะไรครับ area volume นะครับนี้ y width y คูณ length คูณ height ผม print โอเคออโต้ให้เลยนะผมรันผ่านไหมสุรสิทธิ์ส่งมานะครับ81 2 3 8ใช่3.64 กว้าง10 คูณ 20 คูณ 5เลือกตรงไหนครับบอกว่า area คูณ y คูณ length y คูณ length ที่ตรงไหนนี่ area คูณ y width let คืออะไรเอ่ยกว้างคูณยาวกว้างนี่คูณกับยาวตรงไหนอะไรเอ่ย y or not define widthอ๋อผมพิมพ์ผิดตรงนี้เห็นไหมเนี่ยยังไม่โทรอยู่อันเนี้ยหายแล้วเพราะว่าเมื่อกี้ไม่โทรไม่เห็นนะลองดูนะครับประสิทธิ์บอกว่านะครับ0813723228เพชรชาย MEN ก็ได้เป็น3.14 60 คูณ 20แล้วก็5คำตอบไหมแสดงชื่อโทรศัพท์ gender นะครับแล้วก็ area volume ก็คือ200มาจากอะไรครับมาจากอะไร10 คูณ 20เป็น200คูณกับ5ก็คือเป็น 1,000 เห็นยังก็ครบแหละตามโจทย์เป๊ะเลยเห็นไหมครับก็ลองไปดูนะผมทำเป็นตัวอย่างแค่นี้จะได้ไม่ยาวนี่คือชั่วโมงละฉะนั้นนะครับไปดูให้ครบนะครับอาจารย์จะขออนุญาตให้ดูตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวมีอาศัยงานให้ดูให้ทำกันทบทวนนะครับมันดูมันง่ายแต่ว่าถ้าเราไม่ทำมันก็จะไม่เข้าใจจะใช้แชทเพื่อช่วยไม่มีปัญหาหรอกครับจะไม่ได้ห่วงหรอกแต่เราเข้าใจหรือเปล่าว่ามันติดอะไรมาให้สำคัญที่สุดแต่อย่าลืมนะว่าจะพยายามให้เราเข้าใจคอนเซ็ปต์ก่อนจะใช้แชทนี้เข้ามาช่วยใช้แชทมันง่ายแต่เราอ่านแชทได้ไหมแก้มันได้ไหมสำคัญกว่าโอเคนะครับแล้วก็พบกันนะครับในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับเพื่อนๆอย่าลืมกดปุ่ม subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปต่อๆไปของช่องเรานะครับเพราะ IT เข้าใจง่ายใกล้ตัวแล้วพบกันครับ